มีหลายกรณีนะคะที่คนไข้วัดความดันโลหิตแล้วไม่เท่ากันไม่ว่าจะเป็นวัด2 ครั้งแล้วไม่เท่ากันวัด2 ข้างแล้วไม่เท่ากันเดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจะมีวิธีการแปลผลอย่างไรค่ะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะมาตอบคำถามนะคะสำหรับใครๆที่วัดความดันในหลายๆแบบนะคะแล้วก็มันไม่เท่ากันนะคะเราจะแปลผลยังไงดีนะคะก่อนอื่นนะคะหมอก็ขอแนะนำให้ท่านเรียนรู้การวัดความดันให้ถูกต้องก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัววัดแบบไหนการพันสายวัดความดันวัดแบบไหนนะคะแล้วก็รวมทั้งเทคนิคการวัดความดันค่ะหลังจากนั้นเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะว่าความดันที่เราวัดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันแล้วเราจะมีการแปลผลอย่างไรค่ะในกรณีแรกก็คือการวัดความดันแต่ละครั้งแล้วความดันไม่เท่ากันในกรณีนี้นะคะเราก็แนะนำวัดอย่างน้อย2 ครั้งนะคะครั้งหนึ่งห่างกัน1 นาทีค่ะก็การวัดแบบนี้นะคะก็คือหมายถึงในกรณีที่คนไข้วัดความดันที่ในแขนข้างเดียวกันนะคะเป็นท่าเดียวกันไม่ว่าจะเป็นท่านอนก็ท่านอนเหมือนกันท่านั่งก็ท่านั่งเหมือนกันนะคะโดยทั่วไปความดันโลหิตในท่าเดียวกันแล้วก็แขนข้างเดียวกันนะคะก็ไม่ควรจะต่างกันเกิน5 มิลลิเมตรประหลอดค่ะโดยส่วนใหญ่แล้ววัดความดันครั้งแรกนะคะก็จะมีความดันมากกว่าค่าครั้งต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าวัดความดันแล้วค่ามันต่างกันไม่เกิน5 มิลลิเมตรประหลอดนะคะแล้วก็นำความดันที่เราวัดนะคะมาหาค่าเฉลี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าวัดความดันค่ะแล้ว2 ครั้งต่างกันเกิน5 มิลลิเมตรประหลอดนะคะหมอก็แนะนำว่าให้วัดซ้ำแบบนี้นะคะอีก 1-2 ครั้งค่ะโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นที่เดียวกันแบบเดียวกันเลยก็เดี๋ยวมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเท่ากันเองนะคะข้อต่อไปก็คือวัดความดันที่บ้านไม่เท่ากับวัดความดันที่โรงพยาบาลค่ะโดยทั่วไปนะคะการวัดความดันที่บ้านค่ะทั้งความดันตัวบนแล้วก็ความดันตัวล่างค่ะของที่บ้านจะต่ำกว่าที่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะประมาณ5 มิลลิเมตรประหลอดค่ะดังนั้นโดยทั่วไปแล้วระดับความดันที่เราจะถือว่ามีความดันโลหิตสูงค่ะถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็จะถือว่าความดันมากกว่า140/90แต่ถ้าวัดที่บ้านเราก็มักจะถือว่าถ้าเกิดความดันเกิน135/85เนี่ยก็น่าจะมีความดันโลหิตสูงแล้วนะคะโดยในกรณีนี้ก็จะมีอยู่2 แบบใช่ไหมคะว่าวัดความดันที่บ้านแล้วสูงกว่าที่โรงพยาบาลหรือว่าวัดความดันที่โรงพยาบาลแล้วสูงกว่าที่บ้านค่ะโดยในกรณีที่เกิดบ่อยกว่านะคะก็คือวัดความดันที่โรงพยาบาลแล้วสูงกว่าอยู่ที่บ้านนะคะโดยส่วนใหญ่ในกรณีเช่นนี้ค่ะทั้ง2 ที่นะคะหมอก็จะแนะนำวัดความดันที่บ้านบ่อยๆนะคะแล้วก็ที่จริงแล้วส่วนใหญ่เราจะเชื่อความดันที่บ้านมากกว่านะคะเพราะว่าความดันที่บ้านค่ะก็จะมีความสัมพันธ์กับการที่อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนในอนาคตมากกว่านะคะดังนั้นความดันที่ส่วนใหญ่แล้วหมอจะใช้เป็นตัวเลือกในการพิจารณาว่าท่านจะควรจะทานยาหรือยังนะคะรวมทั้งความดันที่หมอจะใช้ดูเพื่อจะปรับยาหรือไม่ค่ะส่วนใหญ่หมอจะใช้ความดันที่บ้านในการดูมากกว่าความดันที่โรงพยาบาลค่ะดังนั้นท่านก็ควรจะวัดความดันที่บ้านนะคะให้สม่ำเสมอค่ะแล้วก็จดความดันให้คุณหมอดูนะคะข้อต่อไปก็คือวัดความดันที่แขน2 ข้างแล้วความดันไม่เท่ากันค่ะโดยในกรณีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราวัดความดันของแขน2 ข้างและมีความดันตัวบนของแขน2 ข้างเนี่ยต่างกันมากกว่า10 มิลลิเมตรประหลอดแต่ไม่ถึง20 มิลลิเมตรประหลอดนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าวัดความดันข้างหนึ่งได้160แต่ว่าวัดความดันของแขนอีกข้างหนึ่งได้148แบบนี้นะคะก็คือต่างกันแค่12 มิลลิเมตรประหลอดค่ะในกรณีนี้อาจจะเจอได้นะคะในผู้ป่วยสูงอายุค่ะกรณีเช่นนี้นะคะคำแนะนำก็คือว่าเวลาลองวัดซ้ำๆนะคะถ้าเกิดว่าวัดกี่ครั้งค่ะในแขน2 ข้างก็ยังต่างกันแค่10 มิลลิเมตรประหลอดแต่ไม่ถึง20 มิลลิเมตรประหลอดนะคะอันนี้คำแนะนำก็คือว่าเวลาวัดความดันเพื่อจะดูว่าควรจะปรับยาแบบไหนนะคะแนะนำวัดความดันในแขนข้างที่สูงกว่าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าวัดความดันค่ะแล้วมีความดันตัวบนต่างกันเกิน20 มิลลิเมตรประหลอดนะคะหรือความดันตัวล่างต่างกันเกิน10 มิลลิเมตรประหลอดนะคะก็วัดซ้ำนะคะถ้าวัดซ้ำๆหลายๆครั้งก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่นะคะอันนี้อาจจะมีความผิดปกติของหลอดเลือดแล้วนะคะอันนี้ก็จะแนะนำพบคุณหมอนะคะ
ก็เนื่องจากว่าความดันของคนเราอะค่ะที่จริงแล้วไม่ว่าจะวัดข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ควรจะเท่าๆกันนะคะต่างกันมากๆก็ไม่ควรจะเกิน20มิลลิเมตรประหลอดอย่างที่หมอเล่าให้ฟังนะคะที่จริงแล้วเราจะมีเส้นเลือดแดงเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่อยู่ที่ตรงกลางของเรานะคะก็เหมือนท่อน้ำนะคะหลังจากนั้นเส้นเลือดแดงก็จะมีการแตกแขนงของเส้นเลือดแดงที่เป็นแขนงต่างๆเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะดังนั้นถ้าเกิดท่อน้ำไม่ตันนะคะเปรียบเสมือนว่าถ้าเกิดเส้นเลือดแดงของเราค่ะไม่ได้มีตีบไม่ได้มีตันนะคะการวัดความดันไม่ว่าจะวัดความดันข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ควรจะเท่าๆกันต่างกันก็ไม่ควรจะมากนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะวัดความดันแล้วปรากฏว่าความดันตัวบนหรือความดันตัวล่างก็ตามนะคะมีความแตกต่างกันความดันตัวบนคือความแตกต่าง2ข้างเกิน20มิลลิเมตรประหลอดหรือความดันตัวล่างต่างกันเกิน10มิลลิเมตรประหลอดแบบนี้แปลความว่าท่านอาจจะมีเส้นเลือดตรงไหนอะค่ะมันตีบนะคะอันนี้มีความจำเป็นว่าท่านจะต้องไปหาคุณหมอนะคะเพื่อจะตรวจเพิ่มเติมค่ะว่าท่านมีความผิดปกติอยู่ที่ตรงไหนหรือเปล่านะคะและนี่ก็เป็นคำแนะนำเป็นการแปลผลของการที่ถ้าเกิดว่าท่านวัดความดันในหลายๆแบบแล้วความดันแต่ละครั้งแต่ละข้างแล้วไม่เท่ากันค่ะและสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอได้จัดทำเพลย์ลิสต์แยกความรู้ต่างๆสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยความดันเบาหวานโรคไตยาหรือว่าบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคไตไม่ได้มีโรคอะไรเลยนะคะก็สามารถดูความรู้เพื่อการดูแลตัวเองได้ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ